แจ็คประชรพงษ์แก้วสะอาดกับคลิปวิดีโอในซีรีส์ซ้อมปั่นจักรยานยังไงให้เป็นขาแรงนะครับสำหรับในคลิปนี้เรามาพูดถึงกันเรื่อง3เหรียญทองคำหนทางสู่แชมเปี้ยนหรือง่ายๆก็คือ3ปัจจัยหลักที่จะทำให้คุณสามารถมีชัยชนะในการแข่งขันจักรยานได้นะครับตั้งชื่อมันดูเท่ๆไปงั้นนะโอเคคราวนี้เรามาดูนะครับว่า3ปัจจัยหลักมีอะไรบ้างขั้นแรกต้องมี aerobic capacity นะครับหรือความสามารถในการออกกำลังกายแบบแอโรบิกในการใช้ออกซิเจน anaerobic threshold ก็คือใช้ออกซิเจนไม่พอไม่ใช้ออกซิเจนเราก็ต้องเจ๋งด้วยนะครับนี่2อย่างแรกต่อไปครับ economy เราต้องเป็นคนประหยัดมัธยัสถ์นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยว่าทำยังไงไอ้3อย่างเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันหมายความว่าอะไรนะครับเข้ารายละเอียดกันเลยนะครับโอเค aerobic capacity พูดง่ายๆก็คือว่าเราสามารถรับออกซิเจนได้เท่าไหร่นะครับซึ่งมันก็คือ VO2 max นั่นเองนะครับย้อนกลับไปดูได้ถ้าใครยังไม่รู้จักคำว่า VO2 max เดี๋ยวผมใส่ลิงก์เอาไว้ให้ในข้างบนของคลิปนะครับก็สามารถเข้าไปดูได้ VO2 max กล่าวอีกทีง่ายๆนะครับก็คือว่าปริมาณออกซิเจนสูงสุดที่เรารับได้ใน1นาทีนะครับค่าส่วนใหญ่จะเทียบกับน้ำหนักตัวนะครับโอเค VO2 max พ่อแม่ให้มานะครับเกี่ยวกับพันธุกรรมนะครับแต่ละคนมีไม่เท่ากันบางคนมีมากบางคนมีน้อยนะครับแต่ถามว่า VO2 max จะเป็นตัวตัดสินแพ้ชนะของการแข่งขันจักรยานหรือเปล่าก็ไม่ใช่นะครับเพราะว่ามันยังมีปัจจัยอื่นนะครับที่นอกเหนือจาก VO2 max ที่จะทำให้เราแพ้หรือเราชนะได้นะครับแต่คราวนี้ถามว่า VO2 max สำคัญไหมสำคัญนะครับแล้วก็เราสามารถพัฒนาได้ไหมสามารถพัฒนาได้นะครับแต่ไม่เยอะแต่ก็พัฒนาได้ดีกว่าไม่พัฒนาเลยนะครับโอเคคราวนี้มาดูว่าพัฒนาได้ยังไงนะครับวิธีการซ้อมเพื่อพัฒนา VO2 max นะครับโซน2ยาวๆนะครับอย่างน้อย2ชั่วโมงปั่นไปนะครับต่อวันนะครับวันละ2 3 4ชั่วโมงปั่นเข้าไปนะครับก็จะสามารถเพิ่มความสามารถด้าน aerobic capacity ของเราได้นะครับเราไม่มีเวลาทำไงครับอีกวิธีหนึ่งดีกว่านะครับการปั่นโซน2อีกนะครับก็คือปั่นเป็น interval นะครับหนักๆนะครับก็คือว่าอย่างเช่นปั่นโซน4 10นาทีพัก5นาทีแล้วปั่นอีกสัก 2-3 ยกอะไรประมาณนี้นะครับใช้เวลาการซ้อมน้อยกว่าการซ้อม endurance นะครับและได้ผลนะครับดีกว่าเล็กน้อยนะครับดีกว่าเล็กน้อยแต่ถามว่าเราทิ้ง endurance ได้ไหม endurance ก็ไม่ทิ้งนะครับเพราะนั้นเนี่ยนักปั่นระดับโปรนะครับเขาจะซ้อมผสมกันนะครับ endurance โซน2ก็ปั่นนะครับ interval หนักๆก็มีนะครับอันนี้คือผสมกันเพื่อพัฒนา aerobic capacity นะครับคราวนี้อีกวิธีหนึ่งนะครับที่เราจะสามารถพัฒนาเจ้าตัว aerobic capacity ของเราได้ก็คือลดน้ำหนักตัวนะครับก็คืออย่างที่ผมบอกครับค่า VO2 max มันเป็นค่าเทียบกับน้ำหนักตัวนะครับถ้าเราน้ำหนักน้อยลงนะครับออกซิเจนเรารับได้เท่าเดิมครับคือยังไงก็ประมาณเท่าเดิมแต่ถ้าเราน้ำหนักน้อยลงก็หมายความว่าตัวเราเบาขึ้นเราก็ออกแรงน้อยลงนะครับเพราะนั้นเนี่ยออกซิเจนที่มีเท่าเดิมแต่เราสามารถใช้มันได้นานขึ้นว่าอย่างนั้นอันนี้ก็คือปัจจัยหลักอย่างที่1ที่จะพาเราไปสู่ชัยชนะในการแข่งจักรยานได้ปัจจัยตัวที่2นะครับ anaerobic threshold มันก็แปลว่าการที่เราออกแรงสร้างพลังงานโดยที่ไม่ใช้ออกซิเจนนะครับคราวนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกครับเราออกแรงแบบนี้ได้แป๊บเดียวนะครับออกแรงได้แป๊บเดียวก็หมดก็ต้องกลับมาใช้ออกซิเจนอีกนะครับเราไม่สามารถที่จะแบบ
ออกแรงแบบนี้ไปได้ยาวๆคราวนี้ anaerobic threshold หรือขอบจำกัดของ anaerobic ก็คือรอยต่อระหว่างการใช้ออกซิเจนกับไม่ใช้ออกซิเจนนะครับรอยต่อมันอยู่ตรงไหนนะครับรอยต่อมันอยู่ตรงที่ค่า FTP หรือค่าหัวใจต่ำกลางนะครับตรงนี้คือรอยต่อคือพรมแดนนะครับต่ำกว่าค่า FTP หรือต่ำกว่าค่าหัวใจต่ำกลางก็คือเรายังใช้ออกซิเจนอยู่นะครับเรายังสามารถออกแรงไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับโดยที่ยังไม่ต้องหยุดนะครับส่วนถ้าเหนือกว่านี้ก็คือหมายความว่าร่างกายจะเริ่มไม่ใช้ออกซิเจนแล้วซึ่งออกแรงได้ไม่นานครับไม่เกิน2 นาทีก็หมดแล้วนะครับก็หมดแรงแล้วมันใช้ตอนไหนครับ anaerobic threshold ใช้ตอนที่เรา break away หรือเราไล่ break away นะครับซึ่งในขั้นตอนนี้เนี่ยเราจะต้องออกแรงสูงกว่า FTP เราจะต้องปั่นเหนือหัวใจทำการถึงที่เราจะหนีได้นะครับถ้าคุณไปมัวปั่นที่ FTP ที่หัวใจทำการคุณหนีไม่ออกนะครับคุณก็ต้องใส่ใช่ไหมครับคุณก็ต้องใส่เพื่อหนีหรือเพื่อไล่นะครับอันนี้ก็คือการออกแรงในช่วงของ anaerobic หรืออีกตอนไหนครับสปรินต์สปรินต์หนีสปรินต์หน้าเส้นสปรินต์เข้าเส้นนะครับอันนี้ก็คือเราออกแรงในช่วง anaerobic ไม่ใช้ออกซิเจนแล้วนะครับเช่น200 เมตรสุดท้ายก่อนเข้าเส้นชัยมีเท่าไหร่ใส่หมดตรงนี้เราก็คือใช้ anaerobic เพราะนั้นอย่าใช้พร่ำเพรื่อใช่ไหมครับเพราะว่ามันใช้ได้แค่ไม่เกิน2 นาทีอย่าใช้พร่ำเพรื่อช่วงจังหวะสำคัญจริงๆเราถึงใช้ตรงนี้ตัดสินแพ้ชนะนะครับตัดสินแพ้ชนะยังไงนะครับเช่นเราจะหนีในจุดสำคัญของการแข่งขันนะครับเราจะหนีถ้าเราหนีรอดเราก็ปั่นประคองที่ FTP ที่หัวใจทำการนะครับปั่นไปเรื่อยๆจนเข้าเส้นได้นะครับหรือตัดสินแพ้ชนะอย่างที่บอกครับเรื่องการสปรินต์นะครับสปรินต์หน้าเส้น200 เมตรสุดท้าย100 เมตรสุดท้ายแพ้ชนะมันอยู่ตรงนี้นะครับบางคนยกก่อนก็จบนะครับก็ไม่ได้อะไรนะครับปั่นมา100-200 โลมาถอดใจหน้าเส้น200 เมตรสุดท้ายหรือว่าเราไม่สามารถที่จะออกแรงในระดับแอนแอโรบิกได้ก็คือจบใช่ไหมครับก็คือสู้มาตั้งเยอะก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับโอเคคราวนี้เรามาดูปัจจัยข้อที่3 economy แปลว่าความประหยัดนะครับประหยัดอะไรครับประหยัดออกซิเจนนะครับอย่างที่บอกครับในข้อแรกปัจจัยข้อแรกก็คือเรามี aerobic capacity ใช่ไหมครับคือคนเรารับออกซิเจนแต่ละคนมันก็รับได้จำกัดก็เหมือนกับรถนะครับรถยนต์เติมน้ำมันสมมุตินะครับเติมน้ำมันว่าได้100 ลิตรนะครับรถยนต์ A กับรถยนต์ B นะครับแต่รถยนต์ A เนี่ยประหยัดน้ำมันกว่าก็หมายความว่ายังไงครับน้ำมันเท่ากันวิ่งไปได้ไกลกว่าอันนี้ก็เหมือนกันกับคนนะครับก็คือว่าเรามีออกซิเจนนะครับจำกัดแต่ถ้าใครสามารถประหยัดออกซิเจนได้มากกว่ากันก็พูดง่ายๆภาษาบ้านๆเรียกประหยัดแรงนะครับประหยัดแรงได้มากกว่ากันคนนั้นก็จะสามารถไปได้นานกว่าไปได้ไกลกว่านะครับหรือไปได้เร็วนะครับโอเคคราวนี้ยังไงครับระยะทางยิ่งไกลยิ่งเห็นชัดนะครับนี่คือสาเหตุว่าทำไมเวลาเขาแข่งจักรยานนะครับทำไมเขาต้องแบบแข่งกันไกลๆนะครับเป็น100-200 โลนะครับเพราะว่าเพื่อให้เห็นความแตกต่างนะครับของแต่ละคนเพราะว่าถ้าระยะทางมันใกล้ครับระยะทางสั้นๆเนี่ยความแตกต่างมันเห็นแต่ไม่ชัดนะครับระยะทางยิ่งไกลใครที่ประหยัดแรงได้มากกว่าคนนั้นก็จะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้มากกว่านะครับคราวนี้แล้วยังไงครับเราจะประหยัดแรงทำยังไงให้เราประหยัดแรงประหยัดออกซิเจนได้ก็คือเทคนิคการปั่นนะครับทำไมเราต้องมีการฝึกการควงขาการปั่นใช่ไหมครับทำไมเราต้องใส่คลีทนะครับก็เพื่อว่าให้เราประหยัดออกซิเจนตรงนี้เพื่อให้การปั่นของเราสมูทการปั่นของเราลื่นไหลใช่ไหมครับที่เขาท่องกดใส่ลากดึงนะครับปั่นให้มันเป็นวงกลมซ้อมทำยังไงให้ปั่นให้นิ่งปั่นให้เนียนรอบขาเนียนอย่างโน้นอย่างนี้นะครับอันนี้ก็คือ
เรื่องเทคนิคการปั่นซึ่งอาจจะทำให้เราประหยัดออกซิเจนได้นะครับทักษะการควบคุมรถการเข้าโค้งนะครับการลงเนินทุกอย่างที่เราจะต้องใช้อยู่บนรถนะครับเพราะว่าสมมติคุณเข้าโค้งไม่เป็นเข้าโค้งไม่ดีคุณออกจากโค้งคุณก็เหนื่อยคุณก็ต้องเร่งคุณก็ต้องอย่างโน้นอย่างนี้ใช่ไหมครับมันก็ทำให้เปลืองแรงใช่ไหมครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าคนที่เขาควบคุมรถได้ดีกว่าเขาก็จะเข้าปั่นได้อย่างลื่นไหลไม่เสียแรงโดยเปล่าประโยชน์ใช่ไหมครับอันนี้ก็คือหมายความว่าประหยัดออกซิเจนลดน้ำหนักตัวมาอีกแล้วนะครับโอเคถ้าเราตัวเบาก็หมายความว่าไงครับออกซิเจนเท่าเดิมแต่เราตัวเบาลงเราก็ออกแรงน้อยลงในการเคลื่อนที่ให้ได้เท่าเดิมใช่ไหมครับอันนี้ก็สำคัญนะครับเพราะนั้นเนี่ยสำหรับนักปั่นอย่างเราน้ำหนักตัวเป็นเรื่องสำคัญนะครับใครลดน้ำหนักได้ยิ่งมากแต่ว่าไม่ใช่ว่ามากจนแบบว่าไม่มีแรงนะครับเอาที่พอประมาณกับที่ร่างกายเราไหวนะครับลดน้ำหนักได้เราก็มีโอกาสชนะใช่ไหมครับอุปกรณ์น้ำหนักเบานะครับคลิปที่ผ่านๆมาผมจะไม่ค่อยพูดถึงอุปกรณ์เท่าไหร่นะครับว่าอุปกรณ์ต้องใช้อย่างงู้นอย่างนี้เฟรมแอโร่ต้องเฟรมเบาอะไรล้อเบาอะไรอย่างนี้แต่ต่อไปนี้ผมจะต้องเริ่มพูดถึงนะครับเพราะว่ามันมีผลนะครับก็ไม่แปลกใจว่าทำไมคนเราเวลาปั่นจักรยานต้องลงทุนซื้ออุปกรณ์ราคาแพงๆใช่ไหมครับโอ้รถบางคันราคาเป็นหลายแสนก็เพราะอะไรครับเพราะมันเบานะครับจักรยานยิ่งเบายิ่งแพงแต่ว่าพอเบาแล้วเป็นไงครับเบาแล้วขึ้นเขาสำคัญตอนขึ้นเขานะครับไปทางลาดเนี่ยน้ำหนักไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่แต่ถ้าเราขึ้นเขาเมื่อไหร่นะครับน้ำหนักของอุปกรณ์น้ำหนักของตัวเราเองนะครับเทคนิคการปั่นทุกอย่างมันจะเข้ามาตรงนี้นะครับเพราะนั้นเนี่ยนี่ก็เป็นสาเหตุว่าทำไมเราถึงต้องใช้อุปกรณ์ที่มีน้ำหนักเบานะครับแอโรไดนามิกนะครับเฟรมแอโร่ล้อขอบสูงหมวกแอโร่เสื้อผ้าหน้าผมชุดสกินสูทพวกนี้นิดๆหน่อยๆทุกอย่างมีผลเพื่อให้เราประหยัดแรงประหยัดออกซิเจนตรงนี้ก็มีผลกับการแข่งขันนะครับมีผลในการแข่งขันเลือกอุปกรณ์ให้ถูกกับสนามที่เราจะไปแข่งนะครับเราแข่งทางลาดต้องใช้รถแอโร่นะครับต้องใช้ล้อขอบสูงเราก็ต้องใช้นะครับเพราะพวกนี้มีผลทั้งนั้นครับกับการแข่งขันถ้าเราอยากชนะเราก็ต้องใส่ใจในข้อนี้ให้ดีครับโอเคอีกวิธีหนึ่งในการที่เราจะสามารถฝึกให้ตัวเราเองประหยัดออกซิเจนได้ก็คือว่าฝึกกระโดดนะครับฝึกกระโดดขึ้นกองกระโดดลงกองอะไรพวกนี้เขาเรียก box jump นะครับก็คือให้ร่างกายเนี่ยชินกับการที่ว่าอยู่ดีๆออกแรงปุ๊บอยู่ดีออกแรงปุ๊บอะไรอย่างนี้เราก็คือร่างกายมันก็จะแบบปรับตัวนะครับแล้วถ้าสมมุติว่าเราอยู่บนรถนะครับเราไม่ได้ฝึกกระโดดทำไงครับก็ฝึกสปินเป็นระยะนะครับเช่นอยู่ดีๆก็สปิน5 วิ10 วิอะไรพวกนี้นะครับทำเป็นเซตทำครั้งหนึ่งหลายๆเซตนะครับอันนี้ก็จะเป็นการฝึกร่างกายให้รู้จักเป็นคนประหยัดมัธยัสถ์ได้นะครับเราก็ได้รู้จักไปแล้วนะครับปัจจัยหลัก3อย่างที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในการแข่งจักรยานได้นะครับหลายๆคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะทำไมยังไม่เข้าเรื่องโปรแกรมซ้อมสักทีว่าในแต่ละวันฉันจะต้องซ้อมอะไรบ้างนะครับอันนี้ผมต้องปูพื้นให้ทราบก่อนนะครับเพื่อจะได้รู้ว่าเราจะต้องซ้อมอะไรนะครับอันนี้คือหัวข้อหลักนะครับว่า3หัวข้อหลักที่คุณจะต้องซ้อมนะครับมีแอโรบิกแอนแอโรบิกมีอีโคโนมีนะครับก็พูดง่ายๆก็คือแอโรบิกก็คือการซ้อม endurance นะครับแอนแอโรบิกก็ซ้อมสปรินต์อีโคโนมีจะซ้อมรอบขาว่างั้นนะครับพูดกันง่ายๆแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้า
เราจะเริ่มเข้านะครับ6ทักษะ6ทักษะที่คุณจะต้องซ้อมซึ่งไอ้6ทักษะเนี่ยครับมันจะเข้ามาแล้วว่าในแต่ละวันในแต่ละสัปดาห์คุณจะต้องซ้อมไอ้6ทักษะเนี่ยวันไหนจะต้องซ้อมอะไรบ้างแต่ขั้นแรกเรียนรู้ก่อนว่าไอ้6ทักษะเนี่ยมีอะไรบ้างที่คุณจะต้องซ้อมเพื่อในการที่จะเป็นแชมป์ให้ได้นะครับโอเคครับถ้าใครยังไม่ได้Subscribeก็Subscribeกดติดตามกันเอาไว้นะครับเพื่อว่าคลิปผมยังมีอีกเยอะมากนะครับก็จะได้เรียนรู้ไปด้วยกันมีความสุขกับการปั่นจักรยานไปด้วยกันนะครับชอบก็กดถูกใจนะครับกดถูกใจไว้เป็นกำลังใจให้ผมบ้างก็ยังดีนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ